อ้าวได้แล้วค่ะอุ้ยหลายตัวเจ้าอ้าวตายแล้วดูเสียงม่วนดีครับนังอู้แต่เสียงตาลอยวัดหลวงเกิดบอกมันบอกได้อันนี้เนาะมันก็ว่าแล้วมันหนาวนะแม่ฟังลุงเจ๊เด้อกินลุงกันเตี้ย ถึงไฟอยู่วันนี้หนาว ทางขวาเขานี่ดักบิ้ง กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมนายนนท์ช่องฟรีสไตล์ฟิชชิ่งฟรีสไตล์ไทยแลนด์ครับช่วงเช้าก็จะสับสนหน่อยครับตัวนี้ตื่นเช้ากำหนดการลง7 โมงหนองกนชบ้านสันธาตุใหม่ตำบลโยนกอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายกนชย่อมาจากอย่างก็ปอก องหนุนเพื่อความมั่นคงแห่งชาติ ปอยะว่าก องหนุนเพื่อความมั่นคงแห่งชาติ เขาได้มาสร้างบ่อไว้ เพื่อเป็นสวัสดิการของกนชในหมู่บ้านสันธาตุใหม่ครับ กำหนดการล้มคือ7 โมงป่า2 ปีครับ แต่เดี๋ยวก่อนไปเปิดแล้ว7 โมงลง ลงไปเตรียมพร้อม ลงไปเตรียมพร้อมๆเนี่ยแกดูหนาวครับ เดี๋ยวเขากลับไปล้อพอ แค่12 องศา เดี๋ยวเขากลับไปล้อพอผลงานป๋าเนาะเป็น เดี๋ยวมาป่วนช่องนายนนท์ก่อน พี่เอก็มานะคะสวัสดีค่ะ ของผมว่า พี่เอคนหล่อของเรา โอ้เกิดไฟนี้ตัวเองเฮ้ย โอเคเดี๋ยวไปล้อชมผลงานตั้งหลุมกันนะครับ จ้า เข้าก่อนจะ ปานครับ อันนี้ก่อน โอเคค่ะ ยิงไป แวะมาสวัสดีนะคะ ขึ้นบ้านท่านคนละคือไม่ปื้อ ของผมกับยักษ์ตาแจ้อยู่ ลงก่อนเวลาห้ามขึ้นเนอะ หัวมันยกเอาเด็ก เริ่มลงกันแล้วนะเจ้า เรือไม่เยอะนะคะวันนี้ มันมาเดี๋ยวป๋า ประมาณในนนท์นะคะวันนี้ เขาเริ่มเข้ากันแล้วนะคะ เรือเริ่มมาแตกแล้ว น้ำลึกนะคะวันนี้ ลึกอีกเช่นเคยลงไม่ได้เหมือนเดิม ใครเป็นมันอากาศเย็น ว้าอย่างจะอัน มาแล้วค่ะประมาณได้ไหม เออ
ยเป็นปลาจีนนะคะปลาจีนเหมือนเดิมมาแล้วค่ะประมาณมัน ขาลังป้อมกำลังมาเปิดชิ้นหมดถุงโลเย็นของหวานอันนี้ก็จัดกินนมไม่ดุนชิ้นตัวหนักพวกนี้ไหมเอา ถุงมือนั่นจับปลาบจะอยู่เนอะนายนนท์ได้ประมาณแล้วนะเจ้าปลาอยู่ทางมุ้นหมดเลยนะเปิดดูเด็พี่เอได้ตลอดเลยทางเพศมันห่างอย่างมันอาจจะอยู่ตันทันกันได้ทำแล้วนะเจ้าปลาจีนทำแล้วเราก็ได้เริ่มมาแล้วนะเจ้าเรียบร้อยนะคะมาอีกแล้วค่ะปลาอะไรตะเพียนใช่ไหมนิดน้อยแต่นั่นแหละ โอ้จำดังนี่นะเจ้า โจไปโจมานั่นนิดเท่านั้นทีมงานเหมือนกันเจ้าทีมงานหาป่าได้ปลาจีนได้แล้วค่ะวิหลายตัวเจ้าตายแล้วเอาป่าอันนั้นเอาป่าอีซอกก่อนนนเอาอีซอกก่อนเดี๋ยวมันจะออกป่าหางแดงๆนั่นเอาอีซอกก่อนเร็วช่วงหางแดงไง ๆมันได้ปลากระโหแล้วเจ้าได้3 ตัวเลยเจ้า ช่วงก่อน โอ้ยตักกล้องลงน้ำไม่ได้นะคะคุณผู้ชมก็หิงลวดนี่ไงเรียบร้อยหิงลวดพื้นที่ไม่ค่อยอำนวยนะคะคุณผู้ชมยืนลำบากมากกล้องก็อาจจะสั่นหน่อยนะต่อเนื่องกันไปยาวๆเลยนะคะมาแล้วมาเห็นแล้วเจ้าได้เห็นแล้วเจ้า
ป่าเริ่มแตกมาแล้วนะเจ้าเฮือเพราะว่าเฮือฝนแตกมาทั้งแท่ละปลาอะไรอะพี่ ต่างประเทศ อ๋อปลาจีนปลาจีนตัวบ่ใหญ่นะเจ้ามาก็อ้าวอันนนหมันๆนะเจ้าอันนี้รุ่นไปต้วยกันวันค่ำนะเจ้าวันนี้สุดยอดเลยโอ้โหเขามาเอาหน้ายอเรา เขามาเอานี่หมดเลย เอามาแล้วนนมาแล้ว มาแล้ว วันนี้นายนนเอาตาเจสเซนโมโนไลท์พางลงนะเจ้า มาแล้ว โอ้ยทำไมหมานจังไอ้นี่ก็หมานนะเจ้า มาเหรอปลาบึกโอ้ยวันนี้ได้ปลาบึกนะเจ้าต่างประเทศอีกแล้วครับ ตัวเล็กนะสา 2 ตัวครับ นั่นนนก็ได้นะเจ้าปลาบึกหรือปลาสวายบ่ฮู้เนาะ แก้วกาแฟช่วงค้านี่มันยังหมันเลย โอ้กาแฟบ่เสี่ยงแต่ป่อไม่เป็นไรหนูไม่ถือพี่เอก็มันมาแล้วโอ้ยไม่หลอด2 ตัวนะเจ้าพยายามซูมพอๆใกล้ๆนะเจ้ามันได้ตัวอี้เนาะโอ้นะปื้อแม่อุ้ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะแม่อุ้ย กำหนดการ7 โมงลงมาร้องแต่ตี 4เนี่ย ห้ามขึ้นนะห้ามขึ้นเนอะไผ่ลงก่อนเวลานะมือไม่นิ่งเลยมันหนาวมาแล้วเจ้า อุ้ยได้ถูกหรอโน่นเรือมาใกล้ไล่ปลาให้แล้วมาem cóมาemแล้วเจ้า
ลุกอ่ะ พี่โมโนหมันไหมโมโนตาเจ็ดหมันไหมของนายนนท์อ่ะของเจ๊จิ๊บจำซิ่งอ่ะมาเอ็มก็เจ้ามาเอ็มก็มาเอ็มแล้วเจ้ามาเอ็มแล้วมาเอ็มแล้วมาเอ็มก็บ่มียกมาตันฝาอุ้ยมันหนาวแล้วก็พื้นที่ไม่อำนวยมือสั่นดิกๆเลย ขึ้นมาแล้วครับน้องอย่างก็นชกะปลาก็จะเป็นปลาจีนเนาะมันจะมีหลายรุ่นครับมันจะมีรุ่นนี่ถ้ารุ่นใหญ่น้อยก็จะเป็นรุ่นนี้วันนี้ตีได้ก็เป็นปลาจีนนี่น่าจะเป็นปลาสวายปลามงแล้วก็จะมีนี่ปลาอย่างนี้ นวล น จั วล นทร์ จันทร์เนาะนวลจันทร์อันนี้ก็จะเป็นกระโห้ก็จะเป็นกระโห้ นายนนท์ได้เยอะเจ้า ได้เยอะอยู่ได้เยอะครับ เพราะว่าบัตรมันราคาบัตรแต่ไหนก็ 200 บา บั ท ตร200 บาทมันก็เยอะม่วนอยู่วันนี้เจ้าหมูยังบางคนเปิ่นก็ยังเรือเปิ่นก็ยังหากันอยู่ครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เจอกันน้องหน้าน้องใหม่ว่าจะเป็นจะได้ผลงานสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับใส่ถังเลยได้สด